วจน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะครับซึ่งมีทั้งหมด10 ชั้นแต่ที่เรานี่คือชั้นนี้นะครับตรงว่ามีทุกที่นะไปชั้นที่2เลยครับม่านขมิ้นนะฮะมีเวลาน้อยนี่ครับชั้นที่3วางหน้าผาครับเดี๋ยวใส่เวลาอันนี้นะครับก็คือน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นชั้นที่4นะครับอันนี้ก็เป็นที่สำหรับทางเต็นท์เลยเป็นอยู่ในส่วนของใส่ข้าวสีนักเรียนตอนเย็นเราจะเก็บบรรยากาศได้อยู่ถ้าชั้นที่6นี่ก็ถือว่าเดินมาไกลมากที่จะมาถึงชั้นที่6มีเชือกดมนะครับตรงนี้ร้านใหญ่มากมีเชือกกำลังดูคุณก็เจอมีเชือกแล้วนะ